ไหนกันเนี่ยตามลายพี่มาเลยใครมาขุดร่องก๊าซเนี่ยท่อก๊าซเนี่ยตามลายมาตามลายมาตามลายมาเลยไปแล้วกันโอ้เอาตัวดันมาด้วยตัวขยับมาด้วยฮะดีนะบ่สตาร์ทดีกว่าเหนื่อยเปลืองแรงสตาร์ทเครื่องแล้วก็ตะบัดเอานี่ได้น่าจะได้แล้วเอาเรื่องดิฝนตกด้วยดูของพี่เลยโคตรเทพมั่วไปเรื่อยๆมึนไปเรื่อยขี่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วลำดับเป็นเหียนนะไปเดี๋ยวพี่ไป Mm-hmm.
ทคน่าจะได้อยู่มันไม่มีจังหวะเฉยฮะฮะโอ้โหไม่ได้แล้วยังน่าจะรั่วแล้วฮะเดี๋ยวนึงอ่ะไม่กลัวยางหลุดเดี๋ยวนั่นแหละร้านนั้นแหละหนึ่ง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยแล้วทิ้งถอยแล้วทิ้งว้าวฝนมาแล้วฮะตาตีนลำบากงี้แหละ เสียเปรียบอย่างนี้แหละสตาร์ตีนเอ๊ขึ้นเลยเบี่ยงซ้ายมาก่อนเดี๋ยวกระแทกหินยกหน้ามาโอเคสวยงามขวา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 มาเลยขวามาเลยดีกว่าเป็นไร
สวยงามถอยนิดนึงโอเคเทคได้เลยแป๊บนึงเก็บไปก่อนก็ได้ใช่นี่ไปลองนี้เลยอะไรวะทางฟอกเลยระวังต้าสวยมีวิธีการก่อนจอดได้อย่างนี้แหละคือเรื่องง่ายๆครับทำแบบนี้ได้คือมันต้องมีฮะ
ออกเลยออกเลย